ต่อไปนะครับเราจะมาทบทวนนะครับวิธีการใส่เสียงแล้วก็การเฟดเสียงนะครับจากตอนนี้เรามีไตเติลแล้วนะครับแต่ว่ายังเงียบอยู่นะครับเรายังไม่มีดนตรีนะเพราะนั้นอาจารย์ตอนนี้อาจารย์จะทำงานทางด้านเสียงนะครับอาจารย์ก็จะจับไทม์ไลน์ตรงกลางตัวนี้นะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับเพื่อให้เห็นไทม์ไลน์เสียงนะที่หน้าต่างโปรเจกต์นะครับเราก็จะต้อง import เสียงเข้ามานะครับในที่นี้อาจารย์ก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับตั้งชื่อว่า music นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ music นะครับดับเบิลคลิกครั้งหนึ่งเพื่อ import ดนตรีเข้ามานะครับในที่นี้อาจารย์เตรียมไว้แล้วนะครับอาจารย์เลือก2ไฟล์นี้นะครับแล้วก็ open เข้ามา import เข้ามาในที่นี้เนี่ยอาจารย์โหลดมาเป็นคลิปวิดีโอนะครับเป็นเพลงนี้เพลงของ Taylor นะครับแต่ว่าอาจารย์จะไม่เอาภาพจะเอาแต่เฉพาะเสียงนะครับแบบนี้นะครับดนตรีนะทีนี้อาจารย์ก็จับตรงนี้นะครับอาจารย์ไม่เอาภาพถูกไหมเอาเฉพาะเสียงเพราะนั้นเราจะจับตรงนี้นะครับแดกเฉพาะเสียงนะครับจับดึงลงมานะครับแล้วก็วางที่เลเยอร์วิดีโอออดิโอที่2นะครับเพราะว่า Audio 1เรามีเสียง Dialog อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าเราไปวาง Audio 1มันจะไปทับถูกไหมครับทีนี้มันจะไปทับเสียง Dialog นะเสร็จแล้วเราก็จะเปิดตัวนี้ออกมาให้เห็นเวฟฟอร์มนะครับตอนนี้มีเสียงแล้วนะครับแต่ทีนี้อาจารย์จะมาดูว่าอาจารย์จะให้เสียงตัวนี้มันขึ้นนะตำแหน่งตรงไหนนะครับเสียงดนตรีจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้เพราะนั้นอาจารย์จะให้พอมันจบแต่ตรงนี้ปุ๊บนะครับก็ดนตรีตัวนี้มาพอดีนะครับอาจารย์ก็จะมาร์กตรงนี้ไว้แล้วก็เราก็เลื่อนนะครับเลื่อนตัวนี้เลื่อนเพลงมาให้ตรงจังหวะที่เราต้องการนะครับเพราะนั้นมันก็จะเห็นไหมนะครับก็จะขึ้นตรงพอดีนะส่วนตัวนี้นะครับเราจะตัดทิ้งไปหรือว่าเราจะเฟดให้ค่อยๆขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างในที่นี้อาจารย์จะค่อยๆมันเฟดขึ้นมานะวิธีการเฟดก็คือนะครับให้เราคลิกที่ตัว audio นะครับแล้วก็ดูตรงนี้นิดนึงจะต้องให้มันเลือกเป็นโชว์คลิป keyframe นะครับหรือว่าโชว์เป็น track keyframe ก็ได้นะครับเหมือนกันอันนี้ขอจะมาโชว์เป็นคลิป keyframe นะครับเพื่อมาโชว์คลิป keyframe เสร็จแล้วนะครับให้เราทำแบบนี้ครับเอาตัว playhead นี่มานะครับวางไว้ตำแหน่งต้นคลิปนะครับกด mark 1 จุดมันจะเกิดจุดขึ้นมาเห็นไหมครับ1 จุดเสร็จแล้วเราเลื่อนไปนะครับไปตำแหน่งที่เราอยากใช้เพลงเนี่ยขึ้นมานะครับเราก็มาอีก1 จุดนะครับเสร็จแล้วเราดึงตำแหน่งแรกลงนะครับเฟดเสียงนะจุดตำแหน่งแรกลงนะครับแล้วลองฟังดูเสียงก็จะค่อยๆเฟดขึ้นมานะครับเฟดขึ้นมาtilted stage the role you made me play the fool now I don't สวัสดีครับคุณเบย์นะครับกับสมมุติว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเข้ารายการนะครับสวัสดีครับคุณเบย์นะครับกับรายการเพราะนั้นพิธีกรพูดแล้วนะครับเพราะนั้นดนตรีตัวนี้ต้องหลบลงเห็นไหมครับจะต้องเบาลงเพราะนั้นพอมาถึงตัวนี้ที่จะเข้ารายการเนี่ยเราก็จะเฟดดนตรีลงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเอาเส้นตัวนี้มากำหนดไว้ว่าเราจะเฟดจุดไหนนะครับกดที่ปุ่มตัวนี้นะครับมาร์ก1 จุดเลื่อนมานะครับมาร์กอีก1 จุดนะครับแล้วดึงเสียงตัวนี้ลงนะครับแต่ดึงในที่นี้เราจะไม่ดึงลงสุดนะครับจะดึงลงมาแล้วเหลือไว้นิดนึงนะครับ
นะแล้วเราจะมาเฟดลงอีก1สเต็ปนะครับนะทำแบบนี้นะครับพออีก1สเต็ปนี้อันนี้ดึงลงสุดเลยนะครับจะเป็นสเต็ปแรกดึงลงมาแต่ยังไม่สุดนะครับแล้วก็ปล่อยให้ดนตรีคลอมาอีกนิดนึงและสเต็ปต่อไปนี้ถึงจะดึงลงสุดนะครับลองมาฟังดู No, I don't สวัสดีค่ะคุณเอ๋นะคะกับรายการตูดผัดแป้งเวลาเที่ยงตรงแบบโพเพลงนะคะวันนี้นะคะเรามาในชื่อลุกนะคะแต่งหน้าปาร์ตี้แต่พรุ่งนี้มีสอบค่ะและแน่นอน แบบนี้นะครับไม่ทำให้เฟดแล้วดนตรีมันจะกลมกลืนนะครับ ดีกว่าที่จะเฟดหายไปเลยเงียบๆนะครับอันนี้วิธีการเฟดดนตรีนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะใส่เสียงเข้าไปเพิ่มเติมเข้าไปที่เป็น Sound Effect นะครับอย่างเช่นณตำแหน่งนี้นะครับมีพอเวลาขึ้นชื่อคำว่าตุ๊ดผัดแป้งเนี่ยอาจารย์จะเอาเสียงของพิธีกรที่เขาพูดว่าตุ๊ดผัดแป้งเนี่ยมาใส่ด้วยตัวอย่างนะครับในนี้อาจารย์จะไปที่คลิปที่1นะครับกล้อง1นะและอาจารย์จะไปหาตำแหน่งที่เขาพูดคำว่าตุ๊ดผัดแป้งนะสวัสดีค่ะคุณเอ๋นะคะกับรายการตูด นี่ตรงนี้ถูกไหมครับตำแหน่งที่เขากำลังจะพูดว่าตุ๊ดผัดแป้งนะครับเพราะอาจารย์จะมาร์กตัวนี้จุดที่1มาร์กอินเพลย์ไปนะครับ ตูดผัดแป้งเวลา นี้เราก็ stop นะครับแล้วก็ set out ถูกไหมเราจะเอาแค่ตำแหน่งของคำว่าตุ๊ดผัดแป้งนะในที่นี้เราเอาเฉพาะเสียงถูกไหมครับเราก็จับที่ตรงเสียงตัวนี้นะครับดึงลงมานะครับแล้ววางในตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่ audio ที่3นะครับ ตูดผัดแป้งเวลา เสร็จแล้วถ้ามันตัดแล้วมันยังไม่หมดอะไรเรามาตัดละเอียดบนไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งนะครับอย่างตำแหน่งตรงนี้นี่คำว่าตุ๊ดผัดแป้งหมดแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยส่วนเกินออกมานะครับเราก็ตัดเข้าไปนะ ตูดผัดแป้ง นะครับอันนี้คือวิธีการใส่เสียงเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับหรือตำแหน่งที่เขาแซวกันในรายการแบบนี้นะค โล รับ คีสุดในสีลมไซสองค่ะ เนี่ยสมมติว่า คนที่โลคีสุดในสีลมไซสองค่ะ แบบเนี้ยเราจะใส่ Sound Effect เข้าไปนะครับเราก็ไปที่ Music นะครับอันนี้อาจารย์โหลดมานะครับเป็นเสียงตลกๆนะครับสมมติว่าอาจารย์จะเอาเสียงนี้นะครับอันนี้อาจารย์ถอยหลังนะครับกดปุ่มลูกศรนะครับถอยหลังไปมันจะเคลื่อนถอยหลังไปทีละเฟรมนะครับแล้วก็กด Set In เราจะเริ่มตรงนี้ถูกไหมครับแล้วก็ฟังเสียงเราเอาแค่นี้นะครับเสียงเอฟเฟกต์มีแค่นี้เราก็จับมาแดกมาวางในตำแหน่งนี้นะครับคือคุณเต้นะคะคนที่โลคีสุดในสีลมไซสองค่ะเสร็จแล้วเราก็วางให้ตรงตำแหน่งนะว่าเราจะให้เสียงขึ้นตรงไหนคนที่โลคีสุดในสีลมไซสองค่ะขอเชิญคุณเต้ค่ะโลคีสุดในสีลมไซสองค่ะขอเชิญคุณเต้ค่ะถ้าเบาเกินไปเราสามารถที่จะดันตัวนี้ขึ้นไปเห็นเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับวอลลุ่มนะครับดันขึ้นไปอันนี้ซาวด์เอฟเฟกต์จะค่อนข้างจะเบาเราก็ดันขึ้นไปไซสองค่ะขอเชิญคุณเต้ค่ะแบบนี้นะครับนี่คือวิธีการใส่เสียงแล้วก็วิธีการเฟดเสียงนะครับ